เราจะเริ่มทำที่ด้านหลังก่อนนะคะซึ่งเป็นส่วนของซิปนะคะให้เราเริ่มงานตรงแถวนี้นะคะที่เราได้ทำเว้นหลักเอาไว้หนึ่งหลักแบบนี้นะคะ1เส้นนะคะจำนวนที่เราเว้นไว้ก็คือ38หลักนะคะตั้งแต่มุมที่เรากัดเข็มกัดไว้นะคะจนถึงอีกด้านหนึ่งตรงนี้เลยนะคะเราจะเริ่มงานที่หลักแรกค่ะหลักแรกของเราอยู่หลักเดียวกันกับที่เข็มกัดตรงนี้นะคะมันซ้อนทับกันอยู่นะคะให้เราเข็มแทงขึ้นมาค่ะเกี่ยวไหมลงไปนะคะค่ะแล้วก็ปลายไหมนะคะเอาพันที่หัวเข็มไว้1รอบค่ะแล้วก็เกี่ยวไหมนะคะผ่าน2ห่วงที่อยู่บนเข็มค่ะแบบนี้นะคะเราจะได้โซ่นะคะขึ้นมา1หลักค่ะแล้วก็เป็นการล็อกหลักด้วยนะคะจากนั้นนะคะในหลักถัดไปนะคะเราจะทำ V ค่ะลงไปที่หลักเดิมเลยนะคะก็คือทำ x 2 ครั้งค่ะ1 2ค่ะจากนั้นนะคะในหลักถัดไปนะคะให้เราถัก x ค่ะลงไปจะได้ x ทั้งหมด 36x นะคะ1 2 3 4 5เราเก็บปลายไหมไปพร้อมกันเลยค่ะเดี๋ยวเราจะถัก x ลงไปนะคะทุกหลักเลยนะคะจนได้ 36x นะคะแล้วเราจะเหลือหลักสุดท้ายเอาไว้นะคะเราจะทำ v ค่ะค่ะ34 35 36ค่ะเหลือหลักสุดท้ายนะคะเราทำ v ค่ะค่ะจากนั้นนะคะในการจบงานนะคะเราจะทำ C นะคะที่หลักด้านข้างนะคะเป็นแนวขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะให้เราเอาไหมไว้ด้านหน้าเข็มแบบนี้ค่ะในหลักที่เราจะทำ V นะคะคือหลักตรงนี้ค่ะเราจะเห็นเข็มกัดที่เรากัดไว้นะคะให้เราเอาเข็มจิ้มที่หลักนะคะแล้วก็เกี่ยวไหมผ่านหลักมาค่ะแล้วก็ผ่านห่วงมาเลยนะคะแบบนี้ค่ะได้1 V แล้วนะคะแล้วเราจะทำ V อีก1หลักค่ะเพื่อเป็นการขึ้นแถวที่2นะคะที่หลักนี้ค่ะเป็นแนวขึ้นมาแบบนี้นะคะค่ะจากนั้นเราหมุนงานมาค่ะมาขึ้นแถวที่2นะคะให้เราเอาไหมนะคะไปไว้ด้านหลังเข็มแบบนี้ค่ะแล้วเราจะเห็น C ที่เราทำไว้2หลักนะคะให้เราข้าม2 C ไปนะคะแล้วก็เอาเข็มมาจิ้มหลักที่เป็น x หลักแรกแบบนี้ค่ะเกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะทำ x นะคะแล้วก็ทำซ้ำลงไปที่หลักเดิมนะคะเพื่อให้เป็น v ค่ะแบบนี้ค่ะแล้วหลักถัดไปนะคะเราก็ถัก x ลงไปทุกหลักเลยนะคะ1 2 3 4 5เราจะถัก x จำนวนทั้งหมดนะคะ38x ค่ะแล้วก็จะเหลือ x หลักสุดท้ายเอาไว้นะคะเราจะจบแถวที่2ด้วย v ค่ะค่ะ36 37 38ค่ะหลักสุดท้ายนะคะให้เราทำ v ค่ะ
ค่ะแล้วเราจะจบแถวนะคะด้วย C นะคะให้เราเอาไหมมาไว้หน้าเข็มนะคะแล้วก็จิ้มลงไปที่หลักนี้ค่ะซึ่งเป็นแนวเดียวกันกับเข็มกัดนะคะเกี่ยวไหมค่ะผ่านหลักไปค่ะแล้วก็ผ่านห่วงมาเลยนะคะแล้วทำอีก1 C นะคะที่หลักถัดไปค่ะเพื่อที่เราจะขึ้นแถวที่3นะคะค่ะจากนั้นเราหมุนงานมานะคะแถวที่3นะคะเราข้าม2หลักที่เป็น C นะคะที่เราทำไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ1 2นะคะแล้วก็มาจิ้มที่หลักแรกนะคะเราทำ V ค่ะก็คือทำ x นะคะลงไปที่หลักเดียวกันนะคะ2หลักนะคะเราได้1 v แล้วค่ะต่อไปเราถัก x นะคะลงไปนะคะจำนวนทั้งหมด40x นะคะเราได้2แล้วค่ะ3 4 5ค่ะเดี๋ยวเราถักต่อนะคะจนได้ 40x นะคะแล้วเหลือหลักสุดท้ายเอาไว้นะคะเราจะจบแถวที่3ด้วย v ค่ะค่ะ38 39 40แล้วก็หลักสุดท้ายของแถวนะคะทำ V ค่ะค่ะต่อไปนะคะเราจบแถวที่3ด้วย C นะคะค่ะแล้วก็ทำอีก1 C นะคะเพื่อที่เราจะขึ้นในแถวที่4ค่ะค่ะจากนั้นเราหมุนงานมานะคะเข้าหาตัวนะคะแบบนี้นะคะเราเอาไหมไว้ที่หลังเข็มนะคะแล้วก็ข้าม C 2หลักที่เราทำมานะคะ1 2แล้วก็มาจิ้มที่หลักที่3หรือหลักถัดไปตรงนี้นะคะทำ x ค่ะแล้วก็หลักถัดไปก็ x เหมือนกันนะคะได้2แล้วนะคะ3 4 5 6 7ค่ะแถวที่4นะคะเราจะถัก x นะคะไปทุกหลักเลยค่ะจนถึงหลักสุดท้ายนะคะจะได้ x ทั้งหมด 44x ค่ะแล้วแถวที่5นะคะเราจะถักเหมือนกันกับแพทเทิร์นของแถวที่4เลยค่ะถักขึ้นมานะคะจนมาถึงตรงเกือบถึงปากกระเป๋าเลยนะคะค่ะเราถักขึ้นมานะคะได้จำนวนแถวทั้งหมด55แถวนะคะซึ่งในแต่ละแถวนะคะจะได้ x แถวละ44หลักนะคะเดี๋ยวเราจะจบแถวที่55นะคะด้วย C แล้วก็ทำอีก1 C ค่ะเพื่อที่จะขึ้นแถวที่56นะคะ
ค่ะจากนั้นเราหมุนงานมานะคะแถวที่56นะคะเราจะลดหลักนะคะคือหลักแรกแล้วก็หลักสุดท้ายนะคะเราจะทำ A นะคะเราข้าม 2C นะคะที่เราทำไปเมื่อสักครู่1 2แล้วก็มาจิ้มในหลักที่3นะคะเอาได้ไว้ที่หลังเข็มนะคะ1 2มาจิ้มหลักที่3ตรงนี้ทำ A นะคะจิ้ม1หลักแล้วนะคะแล้วก็มาจิ้มอีก1หลักนะคะรวบ3ห่วงบนเข็มเลยค่ะค่ะหลักถัดไปนะคะเราจะทำ x ค่ะ1 2 3 4 5เราจะทำ x ลงไปนะคะจนเหลือหลักสุดท้ายเอาไว้นะคะเราจะได้ x ทั้งหมด 40x ค่ะแล้วหลักสุดท้ายเราจะจบด้วย a นะคะค่ะ38 39 40เราเหลือ2หลักสุดท้ายนะคะเราจะจบด้วย A ค่ะ1หลัก2หลักรวบพร้อมกันนะคะค่ะจากนั้นนะคะเราจบแถวด้วย C ค่ะเอาไหมมาไว้หน้าเข็มนะคะเกี่ยวไหมผ่านหลักแล้วก็ผ่านห่วงค่ะค่ะแล้วเราจะขึ้นอีก1 C นะคะเพื่อที่เราจะขึ้นแถวที่57ค่ะจากนั้นเราหมุนงานมานะคะเราจะทำ A นะคะที่หลักแรกค่ะข้าม 2C 1 2แล้วก็มา A นะคะ1หลัก2หลักเกี่ยวไหมกด3ห่วงบนเข็มนะคะค่ะจากนั้นนะคะหลักถัดไปนะคะเราทำ x ค่ะทั้งหมด 38x นะคะ1 2 3ค่ะเดี๋ยวเราจะทำจนถึง 38x นะคะแล้วเราเหลือ2หลักสุดท้ายเอาไว้จบ A นะคะ36 37 38ได้ 38x แล้วนะคะเหลือ2หลักสุดท้ายนะคะเราจะจบด้วย A ค่ะ1หลักแล้ว2หลักแล้วก็รวบพร้อมกันนะคะทั้ง3ห่วงบนเข็มค่ะเราจะจบแถวที่57นะคะด้วย C ค่ะค่ะแล้วเราขึ้นอีก1 C นะคะเพื่อที่เราจะขึ้นแถวที่58นะคะซึ่งจะเป็นแถวสุดท้ายของชิ้นด้านในแล้วนะคะค่ะจากนั้นหมุนงานมาค่ะเราข้าม 2C นะคะ1 2แล้วก็มาจิ้มที่หลักที่3นะคะเราจะทำ A ค่ะ
แล้วก็หลักที่สองนะคะรวบพร้อมกันนะคะค่ะจากนั้นนะคะเราถัก x นะคะในหลักถัดไปค่ะจำนวนทั้งหมด 36x นะคะ1 2 3 4 5ค่ะเดี๋ยวเราถักต่อนะคะให้ได้ x 36x นะคะแล้วก็เหลือ2หลักสุดท้ายไว้เราจะจบแถวด้วย a ค่ะค่ะ34 35 36แล้วก็เหลือ2หลักนะคะเราทำ a ค่ะรวบพร้อมกันทั้ง3ห่วงเลยนะคะค่ะแล้วเราจะจบแถวด้วย c นะคะแล้วเราโซ่1ล็อกงานเลยค่ะจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราตัดไหมได้เลยค่ะเราก็ได้ชิ้นหลังของตัวกระเป๋าด้านในแล้วนะคะลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาถักนะคะชิ้นด้านในนะคะในส่วนที่เป็นส่วนของปกเสื้อนะคะตรงนี้นะคะให้เรามาดูงานตรงฐานนะคะที่เราได้ทำหลักทิ้งเอาไว้นะคะเราจะทิ้งหลักเอาไว้1เส้นแบบนี้นะคะทุกหลักเลยนะคะจำนวนนะคะทั้งหมดนะคะตลอดแถวที่เราได้ทิ้งหลัก1เส้นเอาไว้นะคะจำนวน38หลักนะคะจะเห็นได้ว่างานจะมีอยู่2ชิ้นค่ะคือชิ้นที่เป็นด้านในตรงนี้นะคะกว้างจำนวนหลักจะได้24หลักนะคะแล้วก็ส่วนที่เป็นชิ้นที่ซ้อนมานะคะจำนวนหลักจะอยู่ที่14หลักค่ะรวมกันก็จะได้38หลักพอดีนะคะเรามาเริ่มนะคะหลักแรกจะอยู่ตรงนี้ค่ะมันจะอยู่ตรงที่เราใช้เข็มกัดนะคะกัดเอาไว้นะคะให้เราเอาเข็มจิ้มขึ้นมาแบบนี้นะคะแล้วก็เกี่ยวไหมลงไปค่ะค่ะปลายไหมนะคะเอามาพันที่หน้าเข็มแบบนี้นะคะแล้วก็เกี่ยวไหมค่ะลงไปผ่าน2หลักที่อยู่บนเข็มเลยนะคะเป็นการล็อกงานค่ะเท่ากับว่าเราขึ้นโซ่1ในการขึ้นแถวแล้วนะคะจากนั้นนะคะเราจะถัก x ลงไปนะคะในส่วนของชิ้นด้านกว้างตรงนี้นะคะก่อนนะคะจะได้ทั้งหมด24หลักนะคะหรือ 24x นะคะให้เริ่มต้น x แรกคือหลักที่เราได้ขึ้นโซ่เอาไว้นะคะเป็น x ที่1ค่ะ x ถัดไปค่ะเก็บปลายไหมไปพร้อมกันเลยนะคะได้2แล้วค่ะหลักถัดไปนะคะเราก็
ทำ x เลยนะคะแบบนี้ค่ะได้มาทั้งหมด 4x แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะถักต่อนะคะจนจบช่วงงานของฝั่งชิ้นหน้าตรงนี้นะคะจะได้ทั้งหมด 24x นะคะค่ะ22 23 24ค่ะเราถักมาได้ในช่วงแรก24หลักแล้วนะคะต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาถักหลักที่เป็นชิ้นที่ซ้อนขึ้นมานะคะตรงส่วนนี้นะคะจำนวนทั้งหมด14หลักค่ะเริ่มหลักแรกนะคะ1 2 3 4 5 12 13 14ค่ะเราก็ถักมาตลอดแถวที่1นะคะมาได้รวมทั้งหมด 38x แล้วนะคะต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะจบแถวด้วย C ค่ะเราจะจบแถวด้วย C ที่แนวเดียวกันนะคะกับที่เราได้กัดไว้นะคะตรงนี้ค่ะไล่ขึ้นไปเลยนะคะแล้วก็ C ที่2นะคะที่หลักถัดไปนะคะในแนวด้านบนแบบนี้นะคะเพื่อที่เราจะขึ้นงานในแถวที่2ค่ะจากนั้นเราหมุนงานมานะคะให้เราเอาไหมนะคะไปอยู่หน้าเข็มแบบนี้นะคะค่ะแล้วเราจะข้ามนะคะ2C ที่เราได้ทำไว้เมื่อสักครู่นะคะ1 2แล้วก็มาจิ้มที่หลักถัดไปนะคะเพื่อที่จะทำ x หรือคอทอค่ะเราจะถัก x หรือคอทอลงไปตลอดแถวเลยนะคะจะได้ทั้งหมด 38x ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะเดี๋ยวเราถักต่อนะคะจนจบแถวนะคะค่ะ36 37 38แถวที่2นะคะเราถักมาได้38หลักแล้วนะคะค่ะเราจะจบแถวด้วย C นะคะให้เราเอาไหมเข้ามาหาตัวแบบนี้นะคะแล้วก็เอาเข็มนะคะจิ้มหลักนี้ค่ะซึ่งจะเป็นแนวเดียวกันกับหลักที่เราได้ขึ้นงานแถวที่2ไว้นะคะที่เราขึ้น C ไว้นะคะคือแนวนี้นะคะแถวที่2เราก็ต้องมาจบ C ที่แนว
หลักเดียวกันนะคะคือแนวนี้นะคะเกี่ยวไหมผ่านหลักไปค่ะทำ C ค่ะแล้วก็เราจะทำ C อีก1หลักนะคะเพื่อขึ้นแถวที่3นะคะที่หลักถัดไปค่ะอย่าลืมนะคะเอาไหมเข้าหาตัวแบบนี้ก่อนนะคะค่ะแล้วก็เกี่ยวไหมผ่านหลักมาค่ะค่ะเราได้ C เพื่อขึ้นแถวที่3แล้วนะคะต่อไปนะคะแถวที่3นะคะจนถึงแถวที่58เลยนะคะเราจะถักแพทเทิร์นเดียวกันกับแถวที่2เลยนะคะก็คือทำ 38x ค่ะลงไปตลอดแถวเลยนะคะให้เราข้าม C 2หลักนะคะ1 2ค่ะแล้วก็มาขึ้นหลักถัดไปนะคะแบบนี้ค่ะ2 3 4 5ค่ะเดี๋ยวเราจะถักต่อนะคะจนจบแถวเลยนะคะแถวที่3นะคะแล้วเราก็จบแถวด้วย C แล้วก็ขึ้น C ใหม่สำหรับแถวถัดไปนะเราจะถักขึ้นไปนะคะจนถึงแถวที่58เลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูงานกันนะคะในแถวที่58ค่ะเราก็ถักชิ้นหน้าของปกเสื้อนะคะมาจนถึงแถวที่58แล้วนะคะงานก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะส่วนของด้านหน้าชิ้นด้านหน้ากระเป๋านะคะลักษณะเป็นแบบนี้แล้วก็นี่ส่วนของด้านหลังซิปนะคะเดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะกลับงานนะคะเอาส่วนนี้ไว้ด้านในกระเป๋านะคะแล้วก็เอาด้านซิปกับปกเสื้อออกมาใช้งานด้านนอกค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะค่ะเรากลับกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะมันจะกลับยากสักหน่อยนะคะเราต้องค่อยๆนะคะดันก้นกระเป๋าเข้ามาทีละข้างนะคะแล้วก็ค่อยๆดึงกระเป๋าให้กลับมาที่หน้าเดิมของเราเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็มาจัดรูปทรงของกระเป๋าค่ะให้เข้ารูปนะคะจัดที่ก้นกระเป๋าค่ะให้อยู่ในทรงเดิมนะคะของตัวกระเป๋าที่เราถักนะคะเราก็จะได้กระเป๋าลักษณะงานเป็นแบบนี้ค่ะด้านหลังนะคะในส่วนของตัวซิปนะคะเข็มกัดนะคะในหลายๆจุดเรายังไม่ได้เอาออกไปนะคะเราจะออกเป็นเฉพาะบางจุดที่เราได้ใช้งานนะคะเราก็เอาออกได้เลยค่ะลักษณะของตัวซิปหน้านะคะอันนี้คือปกเสื้อที่เราจะถักต่อนะคะในขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะถักในส่วนของปกเสื้อด้านบนค่ะเราเอาเข็มกัดนะคะที่กัดเอาไว้รอบขอบตรงนี้นะคะออกหมดได้เลยนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้งานแล้วค่ะแต่เรายังเหลือเข็มกัดที่อยู่ตรงก้นนะคะทั้ง4มุมนะคะโดยเฉพาะจุดที่เป็นส่วนด้านหลังนะคะเพราะว่าตรงนี้เรายังต้องใช้งานอยู่นะคะเอาเก็บไว้ก่อนค่ะด้านหน้าก็ยังเก็บไว้ก่อนได้นะคะแต่เราก็ไม่ได้ใช้แล้วเหมือนกันนะคะแต่ว่าเราเก็บไว้ก่อนดีกว่านะคะแล้วเราก็มากัดนะคะด้านบนของกระเป๋าแทนนะคะ4จุดนะคะด้านข้างตรงนี้นะคะก็จะห่างกัน22หลักนะคะทั้งสองข้างเลยนะคะ22หลักค่ะระยะห่างก็เท่ากันกับตรงก้นกระเป๋านะคะส่วนด้านหลังท
ที่เป็นซิปนะคะตรงนี้จะห่างกันอยู่ที่38หลักนะคะหลักก็จะเท่ากันกับที่ก้นกระเป๋านะคะ38หลักค่ะส่วนด้านหน้านะคะตรงนี้จะเป็นส่วนที่เราเว้าคอเสื้อไว้นะคะเพื่อที่เราจะถักปกเสื้อขึ้นมานะคะเราจะเริ่มทำขั้นตอนที่4กันต่อเลยนะคะก็คือการถักปกเสื้อค่ะให้เราหยิบไหมขึ้นมานะคะก่อนที่เราจะเริ่มทำปกเสื้อกันนะคะเดี๋ยวเราจะต้องมามาร์กหลักกันก่อนนะคะจากจุดหลักแรกนะคะที่เราถักเอาไว้นะคะนับมา13หลักค่ะตรงนี้นะคะทั้ง2ด้านเลยนะคะ13หลักค่ะแล้วก็เอาเข็มกัดไว้นะคะแล้วก็เราจะมาดูนะคะชิ้นด้านในนะคะตรงนี้ค่ะจากจุดมาร์กนะคะหลักแรกเลยนะคะที่เราทำชิ้นด้านในของคอเสื้อนะคะจะมีหลักทั้งหมดอยู่38หลักค่ะให้เรานับหลักแรกนะคะจากตรงนี้มานะคะ13หลักค่ะซึ่งจำนวนหลักจะเท่ากันกับปกเสื้อนะคะที่เราเหลือเอาไว้นะคะตรงนี้ค่ะแล้วก็จากหลักที่1นะคะมาถึงหลักที่2นะคะระยะห่างของหลักนะคะก็อยู่ที่12หลักค่ะจากจุดที่2มาจนถึงจุดที่3ตรงนี้นะคะ13หลักค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มในขั้นตอนที่4กันเลยนะคะคือการทำปกเสื้อเราหยิบไหมขึ้นมาค่ะเราจะต่อไหมนะคะตรงฝั่งที่เป็นด้านซ้ายมือก่อนนะคะหลักนี้นะคะเป็นหลักแรกหลักตรงมุมเลยค่ะนี่ค่ะให้เราเอาเข็มเกี่ยวไหมขึ้นมาแบบนี้ค่ะแล้วก็ปลายไหมนะคะเอามาพันไว้หน้าเข็มนะคะเพื่อเป็นการล็อกหลักค่ะแบบนี้ค่ะแล้วก็เกี่ยวไหมผ่าน2ห่วงบนเข็มเลยนะคะเราได้ล็อกหลักแล้วนะคะแล้วก็เท่ากับเป็นการขึ้นโซ่1ในการขึ้นงานนะคะเราจะถัก 10x นะคะลงไปนะคะที่รอบคอเสื้อนะคะตรงนี้นะคะจะได้ทั้งหมด 10x ค่ะ x แรกนะคะจะอยู่ที่หลักเดียวกันกับที่เราได้ขึ้นงานเอาไว้นะคะเราทำ x ที่1ระหว่างนี้นะคะเราเก็บปลายไหมไปด้วยเลยค่ะค่ะได้1แล้วนะคะ2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่ะได้ 10x แล้วนะคะต่อไปนะคะเราจะทำการเชื่อมหลักนะคะและเราจะทำการเชื่อมนะคะชิ้นที่เป็นคอกับด้านหลังนะคะที่เรามาร์กจุดไว้นะคะให้เราใช้หลักสุดท้ายของมุมนะคะมาจิ้มที่หลักนี้ค่ะพ
ราะว่าเข็มกัดตรงนี้คือ12หลักนะคะที่นับมา2 4 6 8 10 12ค่ะจะอยู่ที่เข็มกัดนะคะเพราะฉะนั้นเราจะใช้หลักนี้ค่ะในการเชื่อมนะคะให้เราเกี่ยวเฉพาะเส้นหน้านะคะของหลักค่ะแล้วก็เกี่ยวไหมผ่านหลักมานะคะผ่านห่วงมานะคะทำ x ค่ะแบบนี้ค่ะจากนั้นนะคะเราหมุนงานมาแบบนี้ค่ะจากนั้นนะคะเราจะถักต่อลงมาที่ชิ้นด้านในนะคะอีก12หลักค่ะแต่ให้เราใช้เฉพาะหลักที่อยู่เส้นหลังตรงนี้นะคะตรงนี้ปกติเราจะใช้2เส้นคู่นะคะแต่เราจะใช้เฉพาะเส้นหลังนะคะค่ะหลักแรกก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะทำ x ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ก็12นะคะค่ะหลักที่13นะคะหรือหลักถัดไปนะคะเราก็จิ้มเส้นที่อยู่ด้านหลังเส้นเดียวเหมือนกันนะคะแล้วเราจะเชื่อมกับหลักแรกนะคะที่เป็นมุมของคอเสื้อที่เราทำไว้นะคะเราจะจิ้มทั้ง2เส้นแบบนี้เลยค่ะเกี่ยวไหมนะคะทำ x ค่ะลอดผ่านห่วงนะคะแล้วก็พันหัวเข็มอีกครั้งหนึ่งค่ะทำ x นะคะค่ะได้แล้วนะคะเดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะหมุนงานนะคะแล้วก็มาถักด้านข้างตรงนี้นะคะอีก 10x นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 หลักที่10นะคะจะอยู่ตรงมุมพอดีเลยค่ะเราก็ได้คอของเสื้อแล้วนะคะลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ
เดี๋ยวต่อไปนะคะแถวที่2นะคะเราขึ้นโซ่1นะคะโซ่1หมุนงานนะคะมาค่ะในหลักแรกนะคะเราจะทำ V นะคะเพื่อที่จะขยายปลายของปกนะคะทั้ง2จุดเลยนะคะคือจุดมุมด้านขวากับปกเสื้อมุมด้านซ้ายนะคะในหลักแรกนะคะที่เราได้ขึ้นโซ่ไว้นะคะทำ V ค่ะได้ V แล้วนะคะหลักต่อไปนะคะเราจะถัก x นะคะลงไปนะคะจำนวนทั้งหมด32x ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะ6 7 8 9ค่ะหลักตรงนี้ก็จะเป็นหลักที่มันอยู่บนคอเสื้อนะคะเราก็ถักต่อหลักถักไปเลยนะคะค่ะลักษณะเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะถักต่อนะคะทุกหลักเลยค่ะจนมาถึงหลักสุดท้ายนะคะของแถวนะคะเราจะจบแถวด้วย V นะคะ30 31 32เหลือหลักสุดท้ายนะคะเราทำ V ค่ะค่ะต่อไปนะคะเราขึ้นแถวที่3นะคะโซ่1ค่ะแล้วก็หมุนงานมานะคะหลักแรกนะคะเราทำ V ค่ะหลักต่อไปนะคะเราก็ใส่ x นะคะลงไปนะคะจำนวนทั้งหมด 34x ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะเดี๋ยวเราถักต่อนะคะจนได้ 34x นะคะแล้วเหลือหลักสุดท้ายเอาไว้นะคะทำ V นะคะค่ะ32 33 34แล้วก็หลักสุดท้ายทำ V นะคะค่ะต่อไปนะคะแถวที่4นะคะเราโซ่1นะคะแล้วก็หมุนงานมาค่ะทำ V ในหลักแรกนะคะแล้วก็หลักถัดไปนะคะเราจะถัก x นะคะจำนวน 36x ค่ะ1 2 3
แล้วก็4แล้วก็5ค่ะเราถักต่อนะคะทุกหลักเลยค่ะจนมาถึงหลักที่36นะคะแล้วหลักสุดท้ายเราจะจบแถวด้วย V ค่ะค่ะ34 35 36แล้วก็ V นะคะที่หลักสุดท้ายนะคะค่ะต่อไปนะคะแถวที่5นะคะเราขึ้นโซ่1ค่ะแล้วก็หมุนงานนะคะกลับมานะคะเป็นแบบนี้ค่ะในหลักแรกนะคะเราทำ V ค่ะค่ะหลักต่อไปนะคะเราจะทำ x นะคะทุกหลักเลยค่ะจำนวนทั้งหมด38x ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะแล้วเราจะถักต่อนะคะไปจนได้38x แล้วก็หลักสุดท้ายจะจบแถวด้วย V นะคะค่ะ36 37 38หลักสุดท้ายนะคะจะจบด้วย V ค่ะค่ะต่อไปนะคะในแถวที่6นะคะเราขึ้นโซ่1นะคะแล้วก็หมุนงานนะคะหลักแรกนะคะเราทำ V ค่ะค่ะต่อไปนะคะเราจะถัก x นะคะลงไปนะคะจำนวนทั้งหมด40x นะคะ1 2 3 4 5ค่ะถักต่อนะคะจนครบ40x แล้วนะคะหลักสุดท้ายก็จบแถวด้วย V ค่ะค่ะ38 39 40หลักสุดท้ายนะคะก็จะเป็น V ค่ะต่อไปนะคะแถวที่7นะคะเราขึ้นโซ่1ค่ะแล้วก็หมุนงานมานะคะหลักแรกนะคะเราทำ V ค่ะหลักต่อไปนะคะเราจะถัก x ลงไปนะคะทุกหลักเลยค่ะจะได้ 42x นะคะ1 2 3 4 5ค่ะถักต่อเลยนะคะให้ได้ 42x นะคะแล้วหลักสุดท้ายนะคะเราจะจบด้วย V นะคะค่ะ40 41 42แล้วก็ V นะคะที่หลักสุดท้าย
ค่ะ ต่อไปนะคะแถวที่8ค่ะเราโซ่1นะคะแล้วก็หมุนงานมานะคะในหลักแรกนะคะเราจะทำ V ค่ะแล้วก็ต่อไปนะคะเราจะถัก x ลงไปนะคะ 44x 1 2 3 4 5ค่ะเดี๋ยวเราถักต่อนะคะจนครบ44x นะคะแล้วก็หลักสุดท้ายเราจบด้วย V ค่ะค่ะ42 43 44หลักสุดท้ายนะคะทำ V ค่ะค่ะต่อไปนะคะแถวที่9นะคะเราขึ้นโซ่1หมุนงานมานะคะทำ V ในหลักแรกค่ะหลักถัดไปนะคะเราจะถัก x นะคะลงไปนะคะทั้งหมด 46x ค่ะ1แล้ว2 3 4 5 เราถักต่อนะคะจนได้46หลักค่ะแล้วหลักสุดท้ายเราจะจบด้วย V นะคะค่ะ44 45 46หลักสุดท้ายทำ V นะคะโซ่1นะคะแล้วเราจะขึ้นแถวที่10นะคะให้เราหมุนงานนะคะหลักแรกนะคะเราทำ V ค่ะ1ค่ะแล้วก็หลักต่อไปนะคะเราจะถัก x นะคะลงไปจำนวนทั้งหมด 48x ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะเราถักต่อนะคะจนครบ 48x นะคะแล้วหลักสุดท้ายเราจะจบด้วย V กันค่ะค่ะ46 47 48แล้วก็หลักสุดท้ายทำ V นะคะค่ะต่อไปนะคะแถวที่11นะคะเราขึ้นโซ่1นะคะแล้วก็หมุนงานเราทำ V นะคะที่หลักแรกค่ะหลักต่อไปนะคะเราทำ x นะคะจำนวนทั้งหมด 50x นะคะ1 2 3 4 5ค่ะถักจนครบ 50x นะคะ
แล้วจบแถวด้วย v ที่หลักสุดท้ายค่ะค่ะ48 49 50หลักสุดท้ายนะคะ v ค่ะ1 2ค่ะต่อไปนะคะแถวที่12นะคะขึ้นโซ่1หมุนงานมาค่ะหลักแรกนะคะเราทำ V หลักต่อไปนะคะเราจะถัก x นะคะลงไปนะคะจำนวนทั้งหมด 52x ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะถักต่อนะคะจนครบ 52x นะคะแล้วก็จบที่หลักสุดท้ายด้วย v ค่ะค่ะ50 51 52หลักสุดท้ายทำ v ค่ะต่อไปนะคะแถวที่13นะคะโซ่1หมุนงานมานะคะหลักแรกนะคะเราทำ V ค่ะหลักต่อไปนะคะทำ x ค่ะเราจะทำ x นะคะจำนวนทั้งหมด 54x 2แล้วค่ะ3 4 5ค่ะถักต่อไปนะคะจนได้ 54x นะคะแล้วหลักสุดท้ายนะคะเราจบด้วย v ค่ะค่ะ52 53 54หลักสุดท้ายเราถัก V ค่ะต่อไปนะคะแถวที่14ค่ะเราโซ่1นะคะแล้วก็หมุนงานมาค่ะหลักแรกเราทำ V นะคะแล้วเราจะถัก x นะคะจำนวนทั้งหมด 56x ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะเดี๋ยวเราจะถักนะคะจนครบ 56x นะคะแล้วเราจบแถวด้วย v ค่ะค่ะ54 55 56หลักสุดท้ายเราถัก v นะคะต่อไปนะคะแถวที่15ค่ะขึ้นโซ่1ในหลักแรกเราทำ V นะคะ
ต่อไปนะคะเราจะถัก x นะคะทั้งหมด 58x ค่ะ 1 2 3 4 5 ค่ะ เราถักต่อนะคะจนครบ 58x นะคะ แล้วหลักสุดท้ายนะคะเราจบด้วย v ค่ะ 56 แล้ว 57 58 หลักสุดท้ายทำ v ค่ะ ต่อไปนะคะแถวที่ 16 นะคะ โซ่1 หมุนงานมานะคะทำ v หลักแรกค่ะ แล้วก็ถัก x นะคะจำนวน 60x ค่ะ 2 3 4 5 ค่ะ ถักทุกหลักเลยนะคะ จนได้ 60x นะคะ แล้วจบแถวด้วย v ค่ะ 58 59 60 แล้วก็ v ที่หลักสุดท้าย โซ่1นะคะ แล้วเราจะขึ้นแถวที่ 17 ค่ะ หลักแรกทำ v นะคะ แล้วก็ถัก x นะคะจำนวน 62x ค่ะ 1 2 3 4 5 ค่ะ แล้วเราจะถักต่อนะคะ จนครบ 62x นะคะ แล้วก็จบแถวด้วย v ที่หลักสุดท้ายค่ะ 60 61 62 แล้วก็จบด้วย v ที่หลักสุดท้าย ค่ะ ต่อไปนะคะแถวที่ 18 นะคะ โซ่1ค่ะ แล้วก็หมุนงานมานะคะ หลักแรกถัก v ค่ะ หลักต่อไปนะคะทำ x นะคะจำนวนทั้งหมด 64x นะคะ 2 3 4 5 ค่ะ เราจะถักนะคะ จนครบ 64x นะคะ แล้วเราจบด้วย v ค่ะ 62 63 64 แล้วก็ v ค่ะ ต่อไปนะคะ แถวที่ 19 โซ่1ค่ะ แล้วเราก็หมุนงานนะคะ ในหลักแรกค่ะทำ v
แล้วเราจะทำ x นะคะจำนวนทั้งหมด 66x ค่ะ ได้3แล้ว4 5ค่ะเราจะถักต่อนะคะจนครบ 66x ค่ะแล้วก็จบแถวด้วย v นะคะที่หลักสุดท้ายค่ะ64 65 66แล้วก็ v นะคะที่หลักสุดท้ายค่ะต่อไปนะคะแถวที่20นะคะโซ่1แล้วก็หมุนงานนะคะเราทำ v ที่หลักแรกค่ะต่อไปนะคะเราถัก x นะคะจำนวนทั้งหมด 68x 2 3 4 5ค่ะเดี๋ยวเราจะถักนะคะจนครบ 68x ค่ะแล้วก็จบแถวด้วย v นะคะค่ะ66 67 68แล้วก็ v นะคะค่ะจากนั้นนะคะเราทำโซ่1เพื่อล็อกงานไว้นะคะแล้วก็ตัดไหมเลยค่ะเราก็ได้ปกนะคะลักษณะเป็นแบบนี้นะคะเป็นปกด้านบนนะคะเดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะถักขอบนะคะของปกเสื้อนะคะตั้งแต่จุดนี้เลยนะคะวนมาที่ขอบนะคะทั้งหมดเลยนะคะจนมาถึงขอบด้านในนะคะอันนี้เราลูดซิปลงมาถึงตรงนี้เลยค่ะแล้วก็ลงมาถึงข้างล่างนะคะเราจะเริ่มนะคะที่หลักนี้เลยนะคะให้เราเกี่ยวไหมลอดผ่านหลักมาค่ะจากนั้นนะคะเอาปลายไหมนะคะพันหัวเข็มไว้นะคะค่ะแล้วก็เกี่ยวไหมลอด2ห่วงบนเข็มเลยนะคะเป็นการล็อกหลักไว้นะคะแล้วปลายไหมนะคะเดี๋ยวเราจะเก็บไปด้วยพร้อมกันค่ะจากนั้นนะคะเราจะทำ x นะคะถอยหลังค่ะไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะคะให้เอาเข็มนะคะมาจิ้มที่หลักถัดไปนะคะปลายไหมอยู่บนเข็มนะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะบนเข็มจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะแล้วก็เกี่ยวไหมลอด2ห่วงบนเข็มนะคะค่ะหลักถัดไปนะคะก็ถอยหลังมาค่ะเกี่ยวไหมขึ้นมานะคะแบบนี้ค่ะแล้วก็เกี่ยวไหมปลด2ห่วงบนเข็มนะคะแบบนี้ค่ะหลักถัดไปทำเหมือนกันเลยนะคะแล้วก็เก็บปลายไหมไปด้วยนะคะพร้อมกันค่ะแบบนี้ค่ะค่ะถอยหลังไปเรื่อยๆเลยค่ะเดี๋ยวเราจะถักมาถึงมุมตรงนี้นะคะค่ะเราถักมาจนถึงมุมแล้วนะคะเราก็
หมุนงานให้ถนัดนะคะแบบนี้ค่ะจากนั้นนะคะเราหงายปกเสื้อขึ้นมาแบบนี้นะคะแล้วก็ถักต่อนะคะในหลักถัดไปเลยค่ะค่ะเดี๋ยวเราจะถักต่อนะคะจนถึงมุมตรงนี้นะคะมาถึงหลักมุมแล้วนะคะจากนั้นนะคะเราหมุนงานมาแบบนี้นะคะเราก็ทำ x ค่ะที่หลักถัดไปนะคะถอยหลังค่ะค่ะเดี๋ยวเราจะถักนะคะไปรอบขอบด้านบนของปกเสื้อนะคะจนมาชนมุมอีกด้านหนึ่งนะคะตรงนี้ค่ะค่ะเราถักมาถึงมุมปกอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะหลักถัดไปนะคะเราย้อนกลับมาค่ะเก็บปลายไหมไปเลยนะคะค่ะแล้วก็ย้อนกลับมาค่ะค่ะเดี๋ยวเราจะถักต่อไปนะคะจนถึงมุมปกเสื้อนะคะตรงนี้ค่ะมาถึงมุมแล้วนะคะต่อไปนะคะหมุนงานมาค่ะเราจะถักในส่วนตรงนี้นะคะตรงนี้เราจะเห็นหลักไม่ชัดนะคะเพราะว่าเราโดนบังโดยชิ้นข้างหน้าตรงนี้ค่ะค่ะเดี๋ยวเราจะถักต่อไปนะคะจนมาถึงมุมค่ะแล้วก็ถักลงมาข้างล่างเลยนะคะ
เอาเท่าที่หลักเราสามารถถักได้นะคะตรงนี้ค่ะเดี๋ยวมาดูงานกันค่ะเราก็ถักขอบมานะคะจนเสร็จแล้วนะคะเราก็ได้ลักษณะปกเป็นแบบนี้ค่ะจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะมาถักในส่วนของกระเป๋าข้างกันนะคะแบบนี้ค่ะลักษณะของตัวกระเป๋านะคะแล้วฝาปิดก็จะเป็นสายนะคะเดี๋ยวเราจะติดกระดุมปิดแป๊กนะคะตรงนี้ค่ะเราจะทำอีกด้านหนึ่งนะคะค่ะก่อนที่เราจะทำนะคะเดี๋ยวเราจะมามาร์กหลักกันก่อนนะคะตรงนี้นะคะจะเป็นเข็มกัดนะคะที่อยู่ด้านข้างนะคะของก้นกระเป๋านะคะเราจะไม่ได้เอาออกนะคะตรงนี้จะใช้เป็นจุดเริ่มต้นของการมาร์กกระเป๋าด้านข้างนะคะให้เรานับนะคะจากจุดมาร์กของขอบกระเป๋านะคะตรงนี้นะคะมา2หลักค่ะ1 2นะคะแล้วก็มาที่หลักที่3นะคะเอาเข็มกัดนะคะมาร์กเอาไว้ค่ะแล้วก็นับต่อมานะคะ18หลักค่ะเราได้มา1แล้วนะคะ2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18ค่ะได้หลักนี้นะคะเราก็เอาเข็มกัดมาร์กที่หลักที่18เลยค่ะเราก็จะเหลือ2หลักนะคะที่มุมอีกฝั่งหนึ่งนะคะเท่ากันนะคะทั้ง2หลักนะคะเดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะเริ่มนะคะงานที่จุดมาร์กหลักแรกตรงนี้ค่ะเราหยิบไหมขึ้นมาเลยนะคะค่ะเราจะขึ้นงานนะคะที่หลักแรกที่เรามาร์กเข็มกัดเอาไว้นะคะให้เราจิ้มเข็มจากด้านล่างขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะจิ้มขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็เกี่ยวไหมลงไปค่ะแล้วก็เอาปลายไหมนะคะพันหัวเข็มเอาไว้นะคะเราจะทำการล็อกหลักค่ะแบบนี้ค่ะจากนั้นนะคะพันหัวเข็มค่ะ1ครั้งแล้วก็ปลด2ห่วงที่อยู่บนเข็มเลยได้ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะจะเป็นการล็อกงานด้วยนะคะแล้วเท่ากับว่าเราขึ้นโซ่1เพื่อที่เราจะทำแถวที่1ต่อเลยนะคะจากนั้นนะคะเราจะถักนะคะ x ลงไปนะคะตามหลักที่เราได้มาร์กเอาไว้นะคะจำนวนทั้งหมด 18x นะคะหลักแรกนะคะจะอยู่หลักที่เราได้ทำการขึ้นงานเอาไว้นะคะหลักเดียวกันเลยค่ะเข็มจิ้มมานะคะแบบนี้ค่ะแล้วก็เก็บปลายไหมไปพร้อมกันนะคะเกี่ยวไหมทำ x นะคะได้1หลักแล้วค่ะหลักที่2นะคะก็จิ้มที่หลักถัดไปลักษณะเป็นแบบนี้นะคะแทงหัวเข็มขึ้นมาเป็นแบบนี้ค่ะได้ 2x แล้วนะคะหลักที่3นะคะก็อยู่ที่หลักนี้ค่ะแทงขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะเก็บปลายไหมพร้อมกันค่ะ 3x ต่อไปหลักที่4ค่ะแบบนี้นะคะหลักที่5ค่ะเดี๋ยวเราจะถักต่อไปนะคะจนครบแถวค่ะเราถัก x มานะคะได้ 18x แล้วนะคะต่อไปนะคะเราขึ้นแถวที่2ค่ะแต่ก่อนอื่นนะคะเราจะต้องมาจบ
แถวด้วย C ก่อนค่ะตรงนี้นะคะเราจะเห็นเข็มกัดที่เรามาร์กหลักไว้นะคะให้เราเอาเข็มจิ้มหลักตรงนี้นะคะจะเป็นแกนนะคะในการที่เราจะขึ้นแถวต่อไปนะคะแบบนี้ค่ะให้เราเกี่ยวไหมผ่านหลักนะคะแล้วก็ผ่านห่วงเพื่อทำ C ในการจบแถวนะคะจากนั้นนะคะเราทำอีก1 C ค่ะที่หลักถัดไปนะคะขึ้นมาเป็นในแนวเดียวกันนะคะเพื่อที่เราจะขึ้นแถวที่2ค่ะได้2 C แล้วนะคะเราหมุนงานมาค่ะเราจะข้ามนะคะ2 C ที่เราทำไว้เมื่อสักครู่นะคะแล้วก็มาจิ้มงานในหลักที่3นะคะหรือหลักถัดไปค่ะเอาไหมมาอยู่ด้านหน้าเข็มแบบนี้นะคะแล้วก็จิ้มไปที่หลักที่3หรือ x สุดท้ายที่เราได้จบแถวแรกไว้นะคะค่ะแล้วก็ทำ1x ค่ะแล้วก็ทำอีก1x ซ้ำลงไปที่หลักเดิมนะคะเพื่อให้เกิดการขยายของหลักนะคะหรือการทำ v นั่นเองนะคะในหลักถัดไปนะคะเราก็จะถัก x นะคะลงไปนะคะ16x ค่ะ1 2 3 4 5ถักจนถึง 16x นะคะแล้วก็เหลือ1หลักสุดท้ายค่ะเราจะจบแถวที่2ด้วย v นะคะค่ะ14 15 16แล้วก็ v ที่หลักสุดท้ายค่ะค่ะจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะจบแถวด้วย C นะคะให้เราเอาไหมนะคะมาที่หน้าเข็มแบบนี้นะคะมาอยู่ด้านหน้านะคะเราจะข้าม1หลักนะคะหลักนี้แล้วก็มาจิ้มที่หลักถัดไปค่ะซึ่งจะตรงกับแนวเดียวกันกับที่เราได้ขึ้นในแถวที่2ของหลักเริ่มต้นนะคะก็คือหลักแถวนี้นะคะค่ะแล้วเราก็เกี่ยวไหมผ่านหลักมานะคะจากนั้นนะคะเราจะทำอีก1 C เพื่อขึ้นแถวที่3นะคะหมุนงานมานะคะแถวที่3นะคะเราจะทำ V นะคะที่หลักแรกนะคะให้เราข้าม2 C เมื่อสักครู่นี้ก่อนนะคะ1 2แล้วก็มาขึ้นหลักที่3ตรงนี้ค่ะทำ V ค่ะค่ะจากนั้นนะคะในหลักถัดไปนะคะเราทำ x ค่ะจำนวนทั้งหมด 18x นะคะ2 3 4 5เดี๋ยวเราจะถักต่อนะคะจนได้ 18x นะคะแล้วก็จะเหลือหลักสุดท้ายเอาไว้นะคะทำ v ค่ะค่ะ17 18เหลือหลักสุดท้ายนะคะทำ v ค่ะค่ะแถวที่3จบแล้วนะคะให้เราจบแถวที่3นะคะด้วย C นะคะเอาไหมไปไว้หลังเข็มนะคะแล้วก็จิ้มหลักต่อขึ้นมาเลยนะคะซึ่งจะตรงกันกับหลักที่เราเริ่มต้นแถวที่3เอาไว้ตรงนี้ค่ะทำ C นะคะเพื่อจบแถวค่ะค่ะ
ต่อไปนะคะเราทำอีก1 C ค่ะจิ้มขึ้นมาต่อขึ้นมาเลยนะคะเพื่อที่เราจะขึ้นแถวที่4ค่ะแบบนี้ค่ะค่ะจากนั้นหมุนงานมานะคะข้าม2 C นะคะ1 2นะคะแล้วก็มาจิ้มหลักที่3ตรงนี้นะคะทำ V ค่ะค่ะแล้วต่อไปนะคะเราจะถัก x นะคะลงไปนะคะจำนวนทั้งหมด20x ค่ะ1 2 3ค่ะเราจะถักมานะคะจนครบ 20x นะคะแล้วก็จะมาจบ V ที่หลักสุดท้ายนะคะค่ะ19 20เหลือหลักสุดท้ายนะคะทำ V ค่ะค่ะแล้วก็จบแถวด้วย C นะคะเอาไหมมาหน้าเข็มนะคะจิ้มหลักต่อขึ้นมาค่ะค่ะแล้วก็ทำอีก1 C นะคะขึ้นมานะคะเพื่อที่เราจะขึ้นแถวที่5นะคะหมุนงานมาค่ะเราข้าม2 C นะคะเพื่อขึ้นแถวที่5นะคะ1 2แล้วก็จิ้มหลักที่3นะคะก็คือหลักที่เป็นหลัก x นั่นเองนะคะทำ V นะคะในหลักแรกค่ะ1 x 2 ครั้งในหลักเดียวกันนะคะจะได้ V นะคะต่อไปนะคะเราก็จะมาถัก x นะคะลงไปนะคะจำนวนทั้งหมด22x ค่ะ1 2 3ค่ะเดี๋ยวเราจะถักมาให้ได้ 22x นะคะแล้วหลักสุดท้ายนะคะเราจะเหลือไว้ทำ V ค่ะค่ะ21 22หลักสุดท้ายทำ V ค่ะแล้วเราจะจบแถวที่5นะคะด้วย4นะคะให้เราเอาไหมไว้หลังเข็มนะคะแล้วก็มาจิ้มที่หลักถัดไปนะคะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะเกี่ยวไหมลงไปค่ะแล้วก็ผ่านหลักมาเลยนะคะผ่านห่วงมานะคะแล้วก็ทำอีก1 C ค่ะเพื่อที่จะขึ้นแถวที่6ค่ะค่ะจากนั้นนะคะหมุนงานมานะคะเอาไหมไปหลังเข็มนะคะแล้วก็ข้าม2 C นะคะมาจิ้มที่หลักแรกที่เป็น x นะคะทำ V ค่ะจากนั้นนะคะเราทำ x นะคะลงไปค่ะจำนวนทั้งหมด24x ค่ะแล้วเราจะเหลือหลักสุดท้ายเอาไว้นะคะจบแถวด้วย V ค่ะตรงนี้นะคะ23 24แล้วก็หลักสุดท้ายนะคะเราทำ V ค่ะ
ค่ะจากนั้นนะคะเราจบแถวที่6ด้วย C นะคะจิ้มหลักต่อขึ้นมาเลยนะคะค่ะแล้วก็ทำอีก1 C นะคะเพื่อที่เราจะขึ้นแถวที่7ค่ะจากนั้นนะคะหมุนงานมานะคะเราข้าม2 C นะคะ1 2แล้วก็มาจิ้มหลักถัดไปนะคะที่เป็นหลักของ x นะคะเราทำ x ค่ะตั้งแต่แถวที่7จนถึงแถวที่35เลยนะคะเราจะถัก x เท่ากันทุกแถวเลยนะคะก็คือจำนวน x ทั้งหมด 28x นะคะเราก็จะถักไปถักกลับแบบนี้นะคะจนได้35แถวนะคะแล้วเราก็ตัดไหมนะคะได้เลยค่ะลักษณะความสูงของตัวกระเป๋าที่เราถักจนถึง35นะคะจะได้งานลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันในแถวที่35นะคะตรงนี้ค่ะเราไปถักกันต่อเลยค่ะค่ะเราถักกระเป๋านะคะข้างนี้เสร็จแล้วนะคะเราเอาเข็มกัดที่เรามาร์กที่ก้นของกระเป๋าข้างนะคะทั้งสองออกเลยค่ะแล้วเราก็จะมามาร์กตรงจุดที่เป็นส่วนของฝากระเป๋านะคะเราจะถักเหมือนกันกับข้างนี้นะคะที่เราทำเสร็จแล้วนะคะให้เราหมุนงานมานะคะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะเอาตัวปากกระเป๋านะคะหันเข้าหาตัวนะคะแล้วให้เรานับค่ะแถวที่เราทำแถวสุดท้ายเอาไว้นะคะก็คือแถวที่35นะคะของตัวกระเป๋าข้างนะคะให้เรานับขึ้นมา6แถวนะคะ2 4 6ค่ะแถวนี้นะคะ2 4 6ช่วงนี้จะเท่ากับ2แถวนะคะช่วงนี้จะเท่ากับ2แถวนะคะ2 4 6ค่ะแล้วเราหาจุดกึ่งกลางนะคะระหว่างแนวของปากกระเป๋านะคะตรงนี้นะคะแนวแถวตรงนี้กับอีกด้านหนึ่งนะคะจะห่างกันทั้งหมด18หลักนะคะหาจุดกึ่งกลางก่อนก็คือข้างละ9หลักนะคะพอได้9หลักแล้วนะคะเราวัดออกไปนะคะจากแนวกึ่งกลางค่ะให้ได้6หลักค่ะจะเท่ากับ3ช่วงนะคะ6 6 6นะคะ6 6 6ค่ะเราจะใช้ช่วงตรงกลางตรงนี้นะคะจำนวน6หลักค่ะในการทำปากกระเป๋านะคะลักษณะแบบนี้นะคะปากกระเป๋าด้านข้างค่ะเราหยิบไหมขึ้นมาเลยนะคะค่ะเราเกี่ยวหลักแรกเลยนะคะที่เรามาร์กหลักเอาไว้แล้วนะคะจิ้มขึ้นมาที่หลักแรกค่ะแบบนี้ค่ะจากนั้นเกี่ยวไหมลงไปค่ะค่ะแล้วเอาปลายไหมนะคะพันที่หัวเข็มนะคะแล้วก็เกี่ยวไหมลอดผ่าน2ห่วงที่อยู่บนเข็มเลยค่ะเพื่อเป็นการล็อกงานนะคะแล้วก็เป็นการขึ้นโซ่สำหรับแถวที่1ด้วยนะคะค่ะจากนั้นนะคะแถวที่1เราก็ทำ 6x เลยค่ะตรงนี้เท่ากับ1โซ่แล้วนะคะใน x แรกนะคะให้เราทำหลักเดียวกันกับที่เราได้ขึ้นหลักไว้นะคะเก็บปลายไหมไปพร้อมกันค่ะ1 2 3 4
4ปลายไหมที่เกินมาเราตัดทิ้งเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะหลักที่5แล้วก็หลักที่6นะคะค่ะก็ได้แถวที่1เป็นแบบนี้นะคะจากนั้นนะคะแถวที่2ถึงแถวที่14นะคะให้เราขึ้นโซ่1ค่ะเราหมุนงานมานะคะเราจะถักเหมือนกันทั้งหมดเลยค่ะก็คือถัก 6x นะคะจะได้ทั้งหมด14แถวค่ะ1 2 3 4 5 6ค่ะเดี๋ยวเราจะถักต่อขึ้นไปนะคะจนถึงแถวที่14นะคะเราถักฝากระเป๋ามาได้จนถึงแถวที่14แล้วนะคะต่อไปนะคะแถวที่15นะคะเราจะลดหลักนะคะเราขึ้นโซ่1ค่ะแล้วก็หมุนงานมานะคะค่ะในหลักแรกนะคะเราจะทำ A นะคะค่ะแล้วก็ 2x ค่ะ1 2ค่ะแล้วหลักสุดท้ายเราก็ทำ A นะคะมันจะเหลืออยู่2หลักนะคะค่ะได้แบบนี้ค่ะต่อไปนะคะแถวที่16นะคะโซ่1ค่ะแล้วก็หมุนงานมานะคะเราจะทำ A 2หลักนะคะ1แล้วนะคะ2ค่ะเราจบแถวด้วยโซ่1นะคะแล้วก็ตัดไหมเลยค่ะตรงนี้นะคะเดี๋ยวปลายไหมนะคะเราจะเก็บให้เรียบร้อยเลยนะคะแล้วก็ในตัวของตัวกระเป๋าด้วยนะคะปลายไหมนะคะเก็บให้เรียบร้อยค่ะเท่านี้นะคะเราได้หูกระเป๋าแล้วนะคะทั้งสองข้างเลยค่ะข้างนี้เราเก็บปลายไหมเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะทำในส่วนของกระเป๋าด้านหน้ากันนะคะกระเป๋าด้านหน้านะคะเราจะใช้แพทเทิร์นเดียวกันกับกระเป๋าข้างที่เราทำทั้งสองข้างเลยค่ะให้เราหาหลักค่ะอันนี้คือหลักมาร์กนะคะที่เป็นมุมของตัวกระเป๋านะคะให้เราวัดนะคะออกมาข้างละ2หลักค่ะ1 2นะคะแล้วก็มาจิ้มหลักที่3นะคะแล้วก็นับต่อไปนะคะให้ได้18หลักค่ะแล้วก็มาร์กนะคะจุดที่1แล้วก็จุดที่2นะคะส่วนฝั่งด้านข้างที่เหลือตรงนี้นะคะก็ปล่อยให้เหลือหลักแบบนี้เลยนะคะแล้วเราก็ขึ้นงานนะคะตามแพทเทิร์นนะคะที่ทางช่องจะเอาลงไว้ให้ที่หน้าจอนะคะค่ะเราก็ถักตัวกระเป๋าหน้านะคะขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ลองแบะปกเสื้อดูนะคะก็จะพอดีกับที่เราจะต้องถักสายสำหรับปิดปากกระเป๋านะคะเราก็มาร์กหลักนะคะให้ได้6นะคะแล้วเราก็มาขึ้นตรงกลางนะคะพลิกงานกลับมาแบบนี้นะคะให้ปากกระเป๋านะคะหรือคอเสื้อนะคะเข้าหาตัวค่ะ
แล้วเราก็ขึ้นงานนะคะ ตรงนี้ค่ะถักขึ้นไปนะคะตามแพทเทิร์นเดียวกันกับด้านข้างของตัวกระเป๋าเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะเราก็ถักสายสำหรับปิดกระเป๋าด้านหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวปลายไหมนะคะที่เราตัดไว้นะคะเดี๋ยวเราจะเก็บให้เรียบร้อยเลยนะคะลักษณะของตัวกระเป๋าเราก็ประมาณนี้นะคะแบบนี้ค่ะ